สวัสดีครับพี่พีชแนลครับวันนี้อยู่กับเมาส์จาก Pro Series ตัวใหม่ของ Pulsar ครับซึ่งตัวนี้ครับ Pro Series Jinx X นะครับเป็นการคอลแลบกับ Pro Player Team Paper Rex นะครับคือ Jinx นะครับซึ่งเป็นตำแหน่ง Duelist นะครับเมาส์ตัวนี้ครับมันผสมความเป็นจริงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ Jinx ชอบนะครับรูปทรงที่ Jinx ชอบนะครับซึ่งคลิปวันนี้ผมขอเน้นไปที่รูปทรงนะครับว่าเมาส์ตัวนี้รูปทรงแบบนี้มันเหมือนตัวไหนแล้วมันมีข้อดียังไงซึ่งคลิปนี้ครับผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจดูครับเพราะว่าเป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำมากนะครับในการวิเคราะห์เกี่ยวกับรูปทรงของเมาส์ตัวนี้ครับซึ่งนานๆทีผมจะวิเคราะห์แบบนี้นะครับไปดูกันว่าเจ้า Jinx X มีความสามารถยังไงครับก่อนอื่นเลยขอบคุณร้าน Mouse Innovation นะครับที่ส่งตัวนี้มาให้ผมได้ลองรีวิวครับก็จริงๆ Mouse Innovation เนี่ยเขาจะนำเข้ามาทุกตัวเลยนะครับใน Pro Series ไม่ว่าจะเป็นตัว Bus นะครับตัวจริงตัวนี้ตัว Stack นะครับแล้วก็ที่วางขายอยู่ก็จะเป็นของ Susanto ครับของ Jason นะครับตัวนี้ของจริงนะครับมาดูของในกล่องกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์นะครับมาในโทนสีขาวกับชมพูซึ่งจริงเขาน่าจะเป็นแนวแบบหวานๆเนอะก็เมาส์มีความแบบสีละมุนสีน่ารักมากนะครับแล้วก็จะมีดีเทลจะมีลายเซ็นของจริงนะครับนี่ลายเซ็นก็ยังน่ารักเลยนะครับส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นเหมือนเป็นหนูเป็นมัสคอตของจริงเนอะก็มีความน่ารักดีนะครับแล้วก็ของในกล่องครับก็จะมีตัวรับนี้เป็นตัวรับพึ่งเลท 8K นะครับมีลายเซ็นด้านขวาบนสายเคเบิลเป็นสีชมพูครับแล้วก็จะเป็นของเบสิกต่างๆนะครับอย่างแรกเลยคือสติกเกอร์นะครับแล้วก็จะให้ฟีดดอทมาด้วยแล้วก็เป็นพวกการ์ดสะสมต่างๆนะครับซึ่งเป็นของเบสิกของ Pulsar อยู่แล้วนะครับเรื่องของน้ำหนักครับช่างสดๆตอนนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ราวๆประมาณ 55.1 กรัมครับก็ถือว่าเบานะครับโอเคเราไปเข้าเรื่องรูปทรงกันเป็นเรื่องที่สำคัญในคลิปนี้นะครับอย่างแรกเลยอยากจะพาไปทำความรู้จักกับจิงก่อนครับคือจิงเนี่ยเขาเป็น Duelist นะครับเป็น Pro Player Team Paper Rex นะครับแล้วก็เขาจะชอบอัพภาพเกียร์เซตติ้งของเขาไว้นะครับประจำวันเช่นวันนี้ใช้เมาส์ตัวนี้นะอะไรอย่างนี้คีย์บอร์ดตัวนี้นะซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพบางส่วนนะครับสังเกตว่าเมาส์สีชมพูเนี่ยมันคือ HTS Plus นะครับเป็น G-Wolf HTS Plus นะครับก็จะมีหลายเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันสีชมพูเวอร์ชันสีม่วงนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยข้างๆก็จะมี Final Mouse วางอยู่นะครับแปลว่าจิงเนี่ยเขาอาจจะชอบเมาส์2ตัวนี้ครับทั้ง HTS Plus แล้วก็ Final Mouse นะครับอันนี้เป็นภาพจาก Euroshape นะครับระหว่าง Jinx X กับ HTS Plus นะครับรูปทรงหน้าตาประมาณนี้เลยสังเกตว่ามันอาจจะไม่ได้โคลนกัน 100% ครับแต่ก็มีความใกล้เคียงกันนะครับคือส่วนด้านหลังครับผมมีความรู้สึกว่า Jinx X เนี่ยจะมีความคล้ายๆกับ HTS Plus ในส่วนด้านหลังนะครับส่วนบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่มี HTS Plus นะครับก็เลยอาจจะวิเคราะห์อะไรมากไม่ได้แต่เนี่ยครับเป็นภาพของ HTS Plus นะครับสังเกตว่าหน้าตามันมีความคล้ายๆกับ Jinx X ตัวนี้แหละแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสไปที่ส่วนของจุดคลิกสวิตช์ด้านหน้านะครับมันจะมีความตรงๆหน่อยซึ่งจุดเนี้ยครับด้านหน้าของเมาส์ตัวเนี้ยผมมีความรู้สึกว่ามันก็แอบคล้ายๆของ Final Mouse เหมือนกันคือผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้นะส่วนด้านหลังจะเป็น HTS Plus นะครับส่วนด้านหน้าจะเหมือน Final Mouse นะครับคือ Final Mouse เนี่ยส่วนด้านหน้ามันจะมีความบานออกแบบเนี้ยนะครับนั่นแหละ Jinx X ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับมันจะมีความบานออกตรงกลางมีความคอดมีความเว้าระดับหนึ่งนะครับทำให้ผมสรุปได้ว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันเหมือนเอา HTS Plus กับ Final Mouse มาผสมกันเลยกลายเป็นเมาส์ตัวนี้ครับซึ่งเมาส์ทั้ง2ตัวเป็นเมาส์ที่จริงชอบใช้นะครับเขาก็เลยเอามายำเอามา mix กันเลยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ข้างกล่องเขาจะเขียนสไตล์การจับที่แนะนำไว้เลยนะครับคือ fingertip กับ relax core grip นะครับแล้วก็จริงเขาน่าจะจับแบบ relax core grip นะครับอันเนี้ยเป็นภาพที่จริงจับเมาส์แต่เมาส์ในภาพมันคือ Final Mouse นะครับแต่จริงจะจับประมาณนี้แหละแล้วก็ข้างหลังกล่องเขาจะเขียนไว้เลยครับไซส์มือที่แนะนำนะครับเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนมือขนาดกลางนะครับ18 ถึง 20 เซนนะครับน่าจะเหมาะกับเมาส์ตัวนี้เป็นไซส์มีเดียมนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ทาง Pulsar เขาบอกไว้นะครับจริงเป็นโปร Valorant ใช่ไหมครับมันเป็นเกมที่ต้องยกเมาส์เพื่อที่จะเปลี่ยนเป้าบ่อยถูกไหมครับมันจะไม่ค่อยมีใครลากไว้เกมเนี้ยมันจะต้องยกบ่อยเมาส์ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ายกง่ายมีความยกง่ายครับแล้วก็บวกกับน้ำหนักที่มันเบาครับทำให้เมาส์ตัวนี้ค่อนข้างยกง่ายแล้วก็นิ่งพอสมควรอีกเรื่องหนึ่งคือส่วนของสวิตช์คลิกนะครับอย่างที่บอกมันจะมีความบานออกนะครับทำให้จุดคลิกตรงนี้มันจะมีความกว้างนะครับแล้วก็มันจะมีความเว้าสอดรับกับนิ้วของเรานิดนึงนะครับผมรู้สึกว่าเวลาวางนิ้วไปล็อกนิ้วได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วเวลาจะหันซ้ายขวามันจะมีความล็อกนิ้วทำให้หันได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็งาน VCT ที่ผ่านมาครับจริงก็ใช้เมาส์ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีจริงๆเพื่อนร่วมทีมของเขาครับ Envy ครับเขาก็ใช้เมาส์ของจริงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพตอนที่ผมดูนะแล้วก็แคปไว้ทัน
เมาส์ตัวนี้ผมแอบรู้สึกว่ามันเหมาะกับพวกสไตล์เกม Valorant มากๆนะครับคือเกมแทร็กอย่าง Overwatch เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ด้วยรูปทรงด้วยสัดส่วนอะไรต่างๆนะครับด้วยการที่จิงออกแบบรู้สึกว่าตัวนี้จะเหมาะกับ Valo มากๆเรื่องของสเปคครับก็เหมือนกับเมาส์ Pulsar ตัวท็อปตัวอื่นๆนะครับเหมือนกันเดะเลยนะครับคือเซนเซอร์เป็น XS1 นะครับเพิ่งเรียนสูงสุดที่ 8,000 แล้วก็ตัวรับจะเป็นแบบใหม่แบบนี้นะครับฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยน DPI นะครับเราสามารถเปลี่ยน DPI ง่ายๆเลยโดยการแค่กดลงไปนะครับเราก็สามารถไปเซตในซอฟต์แวร์ได้นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่มที่สามารถคัสตอมได้สามารถปรับ Liberty Tan ได้ปรับ Polling Rate ได้แล้วก็ปรับTurbo Mode ได้ Turbo Mode คือโหมดที่รีดประสิทธิภาพเซนเซอร์สูงสุดนะครับแต่มันจะกินแบตเราก็อาศัยการตั้งค่าไว้ที่ปุ่มนี้นะครับเวลาเราเข้าเกมเราก็กดเปิดนะครับเวลาเราเล่นเน็ตเล่นเว็บธรรมดาไม่ต้องการที่จะใช้แบตเยอะก็กดปิดแค่นี้ครับอันนี้คือข้อดีของตัวรับแบบนี้นะสวิตช์คลิกตามข้อมูลใช้เป็น Pulsar Optical นะครับแต่เท่าที่ผมสืบมามันก็คือ FE สวิตช์นั่นแหละเดี๋ยวไปฟังเสียงคลิกนิดนึงครับแต่มันเป็นสวิตช์ที่ค่อนข้างนิ่งนะครับดีดเด้งดีคมนะครับก็เหมือนกับ FE สวิตช์ตัวอื่นที่เราเคยเจอแหละเหมือนเดิมครับ Pulsar รองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับผ่าน Bibimbap นะครับด้านซ้ายเป็นจริงนะครับ Custom เป็นการเซต Remap ปุ่มนะครับโปรไฟล์4โปรไฟล์นะครับรู้สึกว่าจะเซตปุ่ม Custom ตรงตัวรับเนี่ยเป็นการเปลี่ยนโปรไฟล์ได้เหมือนกันนะครับก็เราสามารถเซตได้เช่นโปรไฟล์1 Valorant โปรไฟล์2 Overwatch อะไรประมาณนี้สามารถมาเซตได้นะครับ Performance เป็นเรื่องของเซนเซอร์ครับโปรไฟล์เนี่ยสามารถเซตได้6สเตจนะครับแล้วก็ DPI สูงสุดอยู่ที่ 32,000 นะครับพึ่งเรทสูงสุดที่ 8,000 นะครับ Liberty Tan สามารถเซตได้3ค่านะครับเพราะว่าตัวเซนเซอร์ตัวนี้มันก็เปรียบเทียบเป็น 3950 นั่นแหละนะครับ Mouse Rotation เซตได้ครับ Motion Sync Ripple Angle สามารถกดเปิดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Turbo Mode นะครับจะรีดประสิทธิภาพเซนเซอร์สูงที่สุดนะครับจะมีการสแกนค่าระหว่างตัวเซนเซอร์กับแผ่นรองเมาส์ 20,000 ครั้งต่อวินะครับแต่ก็จะกินแบตมากมาโครเซตได้ครับ Power and Dongle ก็เป็นการเซตค่าไอตัวรับที่ผมบอกนะครับแล้วก็อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับมันน่าจะเพิ่มมาในรุ่นหลังๆนะครับ Long Distance Mode ก็คือตัวเมาส์จะมีการส่งสัญญาณไวเลสได้ไกลได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับแต่คิดว่าก็น่าจะกินแบตเพิ่มมากขึ้นนะ Polling Rate ครับ 8,000 เหมือนเดิมครับความรู้สึกในการใช้งานครับผมอยากจะแชร์เรื่องรูปทรงมากกว่าคือเรื่องของสเปคคิดว่าไม่ต้องพูดถึงกันแล้วนะครับมันสุดยอดอยู่แล้วเรื่องของรูปทรงเนื่องจากผมก็ไม่เคยจับ HTS Plus นะครับก็เลยไม่รู้ว่าฟีลลิ่งมันเป็นยังไงแต่พอได้จับตัวนี้แล้วมันก็น่าจะคล้ายๆแบบนี้แหละรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่เบาอย่างแรกเลยคือเบา2เลยคือคีบได้ง่ายยกได้ง่ายอันนี้จริงๆนะครับมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกเปลี่ยนเป้าได้ง่ายยกได้ง่ายนะครับเหมาะสำหรับ Valorant มากๆใครที่เหมาะกับเมาส์ตัวนี้ผมอยากแชร์อย่างนี้ครับคืออย่างแรกเลยคือถ้าเกิดคุณเป็นแฟน Paper Rex การที่มีเมาส์ของจิงก็น่าสนเหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่แฟน Paper Rex ไม่รู้จักจิงเลยคิดว่าก็ยังน่าสนใจอยู่ดีคือเมาส์ตัวนี้มันมีความละมุนสีมันน่ารักมากสวยมากไอ้โลโก้มัสคอตตรงนี้ก็รู้สึกน่ารักมากๆนะครับมีแต่ความละมุนเต็มไปหมดเลยข้างกล่องก็มีหน้าจิงนะครับก็ยังดูละมุนเช่นกันเด็กอะไรที่มันยิ้มตลอดเลยนะจิงเป็นคนที่ยิ้มตลอดเลยนะข้อ2คิดว่าเป็นเรื่องรูปทรงที่อย่างที่บอกจริงเขาเอาเมาส์ที่เขาชอบ2ตัวมาผสมกันนะครับแล้วก็ทำได้ออกมาค่อนข้างดีพอสมควรเลยคือผมอยากแชร์อย่างนี้เว้ยเมาส์ตัวเนี้ยจะว่าไปมันก็มีความสมมาตรสมดุลเหมือนพวก G-Pro เหมือนพวก ATK A9 เหมือนกันนะแต่มันก็แอบแฝงเอกลักษณ์เล็กๆแฝงงานออกแบบเล็กๆบางอย่างที่ทำให้มีความแตกต่างกับ G-Pro มีความแตกต่างกับ A9 พอสมควรคือ G-Pro เนี่ยมันเป็นทรงสำหรับผมนะรู้สึกว่าเป็นทรงเซฟเป็นทรงธรรมดาใครจับก็จับได้หมดเลยเป็นทรงที่จับง่ายแต่มันก็อาจจะขาดดีเทลบางอย่างที่อย่างเช่นตัวเนี้ยตรงกลางมันแคบมันก็อาจจะยกง่ายกว่า G-Pro นะครับตรงสวิตช์คลิกมันมีความเว้าสอดรับกับนิ้วก็อาจจะล็อกนิ้วได้ดีกว่า G-Pro ผมรู้สึกอย่างนี้รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เซฟเท่า G-Pro แต่ก็มีเอกลักษณ์บางอย่างที่ทำให้เราอาจจะเล่นดีกว่า G-Pro เป็นทรงที่น่าลองพอสมควรนะก็ถ้าใครสนใจผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าซื้อผ่านวิดีโอคลิปสั้นของผมก็น่าจะมีส่วนลดเล็กๆอยู่นะครับไปช้อปปิ้งแล้วกัน Motion นำเข้ามาขายนะครับทุกตัวเลยนะครับของ Pro Series นะครับ Susanto Bass Stack นะครับแล้วก็จริงตัวนี้แล้วก็ตัวต่อไปที่จะรีวิวก็คือตัว Stack ตัวนี้เขาบอกว่าอันนี้ผมซื้อเองนะครับไม่ได้มีใครสปอนเซอร์ครับอันนี้ซื้อเองเพราะว่าเพื่อนๆลองดูดีไซน์ดูสวิตช์คลิกน่าซื้อปะแม่งโคตรเท่เลยมันเป็นอะไรที่ผมเพิ่งเคยเจอว่ะดูเวลาคลิกนั่นแหละ
สิ่งนี้นะครับมันทำให้ผมยอมเสียตังค์ซื้อนะครับมันน่าสนใจจริงๆก็เราดูรีวิวต่อไปแล้วกันนะประมาณนี้ครับเพื่อนๆคิดไงกับ Pro Series ครับหรือว่าอยากจะดูรีวิวเมาส์ตัวไหนพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าหามารีวิวได้ก็เจอกันนะครับประมาณนี้ฮะ